เราเข้าไปข้างในเดี๋ยวอันนี้ก็น่ากลัวนะไม่มีรถกับมีเข้าไปดูที่มีอะไรบ้างรถคิวเยอะมากจะเข้าไปก่อนไหมมากี่คนครับมากี่คนครับไปนี่ครับอันนี้ตัวใหญ่อ่ะอันนี้น่าจะมีสัตว์นะและที่อยู่เบื้องหน้าท่านนั้นมันคือถ้ำแห่งความรกร้างซึ่งเป็นที่อาศัยของสัตว์ดึกดำบรรพ์นานาชนิดและที่สำคัญมันยังเป็นรังไข่ของไดโนเสาร์บางตัวอีกด้วยและเราก็ได้พบกับเจ้าเทอราโนดอนไดโนเสาร์ชนิดบินได้นกมันไว้แล้วแหวกระหว่างตัวบนหน้าผา ของปลอมใช่ไหม สิ่งที่เคลื่อนไหวโดยเฉพาะไข่ลาบ ไม่เห็น วันใดออกหาอาหารไม่ได้ไข่ของไดโนเสาร์ก็คืออาหารชั้นดีของมันไม่ใช่แต่เจ้าเทอราโนดอนเท่านั้นไอ้เจ้างูยักษ์ก็ยังไม่ละเอาหลังน้ำอีกหลังใหญ่ภายหนาก็เป็นแผลที่มีรักในเรื่องที่ว่านั้น ลิงกอริลลา มีไว้เพื่ออะไรกันนะ ไม่อยู่ไหม ก็มีไว้ในการบังคับทิศทางเพื่อการเดินนั่นไงล่ะเห็นไหมล่ะมันกำลังวิ่งอยู่นั่นไงคือมัดกล้ามแม้ปืนจะเล็กแต่ก็มีกรงเล็บที่แหลมคมกลามและหัวใหญ่โตเขียวโค้งราวกับผมที่นั่น นี่ลงรถกินตรงโน้นโดนกินอยู่ไหมโดนกินตายเลยภูเขาไฟระเบิดเป็นเหตุการณ์ที่สันนิษฐานกันว่าทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปจากโลกไปการผ่านมาและวิเคราะห์ทางลงทางการยาวของไดโนเสาร์ นี่ไงถ้ำที่เขาเข้ามาอย่างนี้เลย